ก็เกมวันนี้นะคะก่อนอื่นต้องขอโทษคนไทยทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าพวกเราได้ทำเต็มที่แล้วค่ะก็ไม่เสียใจนะคะเพราะว่าการเล่นวันนี้ก็รู้สึกเสียใจกับคู่ต่อสู้มากเลยนะคะที่แบบไม่มีความแฟร์เพลย์ให้กับทีมเราค่ะถือว่าเพื่อนๆทุกคนเต็มที่ค่ะไม่เสียใจเลยค่ะเกมกับเวียดนามกับมาเลเซียจะไปดูการแข่งขันด้วยจะจับตาดูเป็นพิเศษไหมเรื่องนี้ไม่นะคะก็คือแค่จะติดตามรอฟังเฉยๆค่ะเพราะว่าเราได้คุยกันก่อนหน้านี้แล้วว่าเราไม่ยืมจมูกใครหายใจนะคะคือเราจะทำของเราเต็มที่ผลจะออกมายังไงเราพร้อมที่จะยอมรับค่ะก็ยังพอมีหวังอยู่นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีนำอยู่2 แต้มค่ะ2 ลูกก็ยังพอมีความหวังค่ะก็ขอให้เจ้าภาพสู้ๆก็แล้วกันนะคะเสียดายโอกาสในเกมนี้ไหมคะที่น่าจะได้มากกว่า3 ประตูก็เสียดายค่ะเพราะว่าวันนี้เรามีโอกาสยิงเยอะมากแนนก็ลูกหนึ่งด้วยค่ะก็ไม่เข้าค่ะก็รู้สึกเสียใจค่ะแต่ว่าทำเต็มที่แล้วค่ะยังก่อนค่ะเพราะว่าในรูค่ะต้องเขาไปฟังคนก่อนค่ะ